คิดจะเติมเกมคิดถึง Nario เกมบริการเติมเกมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยได้มากกว่าเติมเองลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นอยู่นะครับเพียงแค่คุณเติมเพชรแพ็คใดก็ได้กับร้าน Nario ครับ1แพ็คคุณจะได้รับ1สิทธิ์ในการสุ่ม VIP ครับผมโดยที่เราจะทำการสุ่มผู้โชคดีทุกๆสิ้นเดือนครับอย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะสวัสดีครับผมแอลจาก Channel Mr. L ครับผมคลิปวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของการคำนวณค่าดูดเลือดค่าสะท้อนในเกม ROX ครับโดยที่อันนี้เป็นเนื้อหาที่ผมติดเพื่อนๆมานานแล้วนะครับโดยความที่วิธีการคำนวณวิธีการคิดตรงเนี้ยมันค่อนข้างเยอะยาวแล้วก็หนักพอสมควรเลยผมเลยทำการแบ่งคลิปออกเป็น2ตอนด้วยกันตอนที่1คลิปในวันนี้ครับผมจะพูดถึงการทำงานของค่าดูดเลือดสะท้อนในแมป PVE ครับผมขณะที่ตอนที่2ครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปตามออกมาเร็วๆนี้ครับผมจะเป็นส่วนของการคำนวณในแมป PVP ครับซึ่งการคิดในแมป PVP เนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับเอาของ PVE เนี่ยไปต่อยอดอีกทีนึงนั่นเองเนาะผมเลยทำ PVE ออกมาให้เพื่อนๆดูก่อนนั่นเองครับค่าดูดเลือดค่าสะท้อนในเกม ROX เนี่ยจริงๆแล้วทางตัวเกมครับมันแอบใบเอาไว้แล้วแหละว่าวิธีการคิดเป็นยังไงครับให้เรามาดูที่หน้าต่างสเตตัสของตัวละครแล้วเนาะสำหรับค่าดูดเลือดครับมันบอกว่าจะเป็นการฟื้นฟู HP ตามอัตราส่วนของค่าแขกแล้วครับเมื่ออยู่ใน PVE เอฟเฟกต์นี้จะมีผลแค่ 10% นะโดยที่ปริมาณฟื้นฟูครับจะเกี่ยวข้องกับค่าเพนแล้วก็ค่าดาเมจโบนัสของเราด้วยขณะที่ค่าสะท้อนครับผมรีเฟกต่อดาเมจที่รับทั้งหมดถ้าเกิดว่าเป็นใน PVP ครับค่ารีเฟกดาเมจเนี่ยจะคิดรวมกับสเตตัสรีดิวดาเมจเลยครับผมตรงนี้บอกเป็น P เพราะว่าผมจิ้มมาที่กายภาพตรงนี้ก็จะเป็น M ดาเมจนะอันนี้อธิบายค่อนข้างงงครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมมาแกะสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะแสดงให้ดูเพื่อนๆบนจอตอนนี้เลยนะครับผมโดยที่ผมจะเริ่มต้นจากสูตรดูดเลือดก่อนนะวิธีการทำงานของมันนะครับก่อนที่จะลงรายละเอียดในสูตรเนี่ยก็คือปกติดูดเลือดสะท้อนเนี่ยครับมันไม่ได้เอาวัดเป็นเปอร์เซ็นต์กันนะถ้าเกิดว่าคุณดูดเลือด 20% เจอคนสะท้อน 80% ครับมันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องโดนสะท้อนนะครับถ้าเกิดว่าดาเมจดูดเลือดของคุณสามารถทำเป็นตัวเลขไฟนอลได้มากกว่าเพราะว่าวิธีการคิดของมันครับมันจะต้องคิดเป็นตัวเลขท้ายก่อนว่าตกลงแล้วคุณดูดเลือดได้กี่หน่วยคุณสะท้อนได้กี่หน่วยสมมุติว่าคุณดูดเลือดมีแค่ 20% ครับแต่คุณดูดเลือดได้100หน่วยขณะที่คนสะท้อนเนี่ยเขาสะท้อนแบบ 80% เลยแต่ว่าสะท้อนเขาครับออกมาได้แค่50หน่วยผลที่ได้ออกมาครับผมคนที่ตีเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายดูดเลือดออกมา50หน่วยนะครับมันจะเอาค่าเนี่ยมาหักลบกันไม่ได้เอาเปอร์เซ็นต์มาหักลบกันนะครับอยากให้ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่สูตรต่อกันเลยครับสำหรับสูตรการดูดเลือดเนี่ยจริงๆแล้วมันแบ่งออกเป็นประมาณ 2-3 สูตรย่อยแต่โดยพื้นฐานครับผมมองว่าเริ่มจากสูตรนี้เนี่ยน่าจะทำความเข้าใจได้ง่ายที่สุดครับอันนี้จะเป็นสูตรดูดเลือดของดาเมจขาวครับผมโดยที่ค่าดูดเลือดครับจะขึ้นอยู่กับไอแท็กของตัวละครในต่างๆสเตตัสของเราครับคูณกับค่า penetration คูณกับค่าดาเมจโบนัสอันนี้แล้วแต่ว่าสายของเราเป็นสายอะไรนะครับจะเป็นสายเวทหรือสายกายภาพก็เอาค่าในส่วนของตรงนั้นมาคิดคูณกับค่าไฟนอลดาเมจโบนัสแท้ครับซึ่งไฟนอลแท้ตรงนี้เนี่ยมันมาจากอันที่เราคุ้นชินกันดีเนาะก็จะเป็นของพวกไอเทมเซตฟ้าที่เราเก็บสแต็กตอนฆ่ามอนได้ครับเอามาบวกกับค่าไฟนอลดาเมจโบนัสที่เป็นตัวเลขเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปคูณกับค่าดูดเลือดของเราในหน้าต่างสเตตัสครับว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์โดยที่เอฟเฟกต์ตัวนี้ครับใน PVE ต้องเอามาหาร10ก่อนถึงจะเอาไปคำนวณได้ครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆครับว่าในสูตรตัวนี้ครับจะไม่มีส่วนของดาเมจธาตุดาเมจขนาดดาเมจเผาอยู่ในนี้เลยโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะทำการทดลองดูนะครับว่าไอ้ค่าต่างๆพวกเนี้ยอะไรที่มันมีผลไม่มีผลจริงไม่จริงยังไงให้เพื่อนๆดูนะครับผมโดยที่ผมก็จะใช้ตัวละครมองของผมตัวเนี้ยเป็นตัวเทสนั่นเองครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดของก่อนนิดนึงเพื่อให้แอคแท็กของผมลงตัวนะครับจากนั้นเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นสถานะเริ่มต้นที่จะเป็นตัวอ้างอิงนะครับแอคแท็กผมจะเป็น 4,000 พอดีกลมๆตอนนี้เนาะผมก็จะทำการโจมตีเป้าหมายครับเพื่อที่จะทดสอบในส่วนของพวกเผาท่าขนาดให้เพื่อนๆดูก่อนเป้าหมายแรกของผมคือหุ่นฟางครับให้สังเกตดาเมจที่ผมดูดเลือดได้โดยที่ไม่ติดคินะครับผม132เนาะถ้าเกิดติดคิมันจะดูดไม่เท่ากันวิธีการคิดมันจะเป็นอีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงทีหลังนะครับอยากให้เพื่อนๆจำเลข132อันนี้เอาไว้ให้ดีๆเลยนะครับผมโอเคครับอันนี้ผมโจมตีหุ่นฟางก่อนทีนี้ผมลองเปลี่ยนเป้าดูครับเอาเป็นเป้าที่เป็นขนาดอื่นเผ่าอื่นแล้วก็แบบดีเฟนซ์เยอะๆอย่างบอสเลยเป็นเจ้ากระต่ายลองตีดูครับผมดูดเลือด132เท่าเดิมครับอันนี้ถ้าจะบอกได้เลยว่าพวกดีเฟนซ์ของเป้าหมายเผ่าของเป้าหมายขนาดของเป้าหมายครับไม่มีผลต่อค่าดูดเลือดที่เราทำได้ทีนี้ครับผมจะลองธาตุให้เพื่อนๆดูบ้างซึ่งผมก็จะใช้วิธีเคลือบธาตุจากสัตว์เลี้ยงเอาครับเพราะว่าผมมีสกิลเคลือบอันนี้อยู่ก็จะปล่อยหมาน้ำตาลออกมาครับการโจมตีธรรมดาของผมครับตอนนี้สกิลเคลือบธาตุติดอยู่ที่244นะการดูดเลือดทีนี้ครับผมเคลือบธาตุผมหมดไปแล้วครับบัฟตรงนี้หายไปแล้วผมก็ยังดูดอยู่244เหมือนเดิมครับอันนี้ก็บอกได้เลยนะครับว่าธาตุไม่มีผลต่อการดูดเลือดนะครับตรงนี้นะครับผมอยากจะเพิ่มเติมนิดนึงครับผมผู้เล่นทั่วไปอาจจะไม่ได้ใช้ครับแต่ว่าผู้เล่นระดับสุลต่านเนี่ยอาจจะได้ใช้เพราะว่าการดันดาเมจธาตุเนี่ยมันเพิ่มดาเมจให้เราได้ก็จริงแต่การดันดาเมจธาตุครับไม่สามารถเพิ่มเรียกว่า survivability
หรือว่าความสามารถในการเอาตัวรอดของตัวละครให้เราได้ครับเพราะว่ามันไม่ทำให้เราดูดเลือดแรงขึ้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าการบาลานซ์ท่าใน PVP เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นหรือสำคัญอะไรมากขนาดนั้นแค่มีท่าอยู่ในระดับหนึ่งครับผมประมาณสักช่วงกับดาเมจโบนัสย่อนๆมาได้หน่อยไม่จำเป็นว่าต้องอัดออฟท่าไปเต็มตัวแล้วกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็นออฟ PVP แล้วดาเมจจะหายมันไม่ขนาดนั้นครับมันดาเมจมันหายแหละแต่ว่าเรื่องของค่าดูดเลือดเนี่ยครับมันไม่มีผลอะไรตรงนี้นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับในส่วนของ PVP เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไว้พูดในคลิปหน้าก็แล้วกันครับทีนี้ครับเรามาเทสค่าที่มีผลต่อการดูดเลือดกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวผมสลับกลับมาที่หุ่นฟางเหมือนเดิมครับเพื่อนๆจำได้ไหมครับว่าเมื่อกี้ผมดูดเลือดอยู่132ทีนี้ครับผมจะลองเพิ่มค่าอะไรต่างๆที่มีผลเข้าไปโดยอันแรกครับจะเป็นในส่วนของ Attack เดี๋ยวผมจะใส่ทาริส40อันนี้เข้าไปครับแล้วผมก็จะลองโจมตีดูตอนนี้ผมดูดเลือดแรงขึ้นแล้วนะจาก132เป็น137ละแปลว่า Attack มีผลจริงนะครับทีนี้ลองค่าอื่นบ้างครับผมลองเป็นค่า Penetration ดูบ้างครับผมจะสลับเอาทาริส50ใส่ไปแทนครับแล้วก็เทียบกันกับตอนแรกผมดูดอยู่132เนาะ137ก็ดูดแรงขึ้นเหมือนกันเนาะโอเคแท็กมีผลค่าเพนมีผลต่อมาเรามาลองโบนัสกันบ้างครับโบนัสก็จะมีทั้งเป็นตัวเลขแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะเริ่มจากเป็นตัวเลขก่อนละกันก็จะเป็นทาริสอันนี้ครับโบนัสตัวเลขใส่เข้าไปก็ดูดเลือดแรงขึ้นเหมือนกันตอนนี้เป็น140ละต่อมาครับเรามาลองค่าเปอร์เซ็นต์กันดีกว่าครับสำหรับค่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยผมจะใช้สกิลอาวุธเงาเป็นตัวช่วยครับอาชีพชูล่ามีสกิลอันนี้ที่ให้ค่า P damage โบนัสล้วนๆเลยผมจะทำการติดตั้งเข้าไปครับแล้วก็ลองโจมตีดูเป็น142นะก็ดูดเลือดแรงขึ้นนะครับก็หมายความว่าไอ้ค่าทั้งหลายที่ผมยกไปเพื่อนๆดูตัวเนี้ยแทบจะมีผลหมดเลยทีเนี้ยมันจะเหลืออยู่1ตัวก็คือค่า Final Bonus ที่เป็นโบนัสแท้อันนี้มันอาจจะลองยากๆนิดนึงนะแต่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็แล้วกันครับเดี๋ยวขอปรับตัวละครให้กลับเป็นสถานะเดิมก่อนเสร็จแล้วเนี่ยผมจะต้องเปลี่ยนของครับงานนี้ใช้ของเซตนี้เทสไม่ได้ละผมจะต้องเอาเซตฟ้าใส่เข้าไปจากนั้นครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับดูค่าดูดเลือดของผมก่อนครับตอนแรกว่าผมดูดเลือดได้เท่าไหร่ตอนที่ยังไม่มีสแต็กก็ตีไม่ติดคีย์ครับผมจะดูดอยู่ที่349นะครับทีนี้ผมจะต้องเอาเป้าหมายที่ผมตีแล้วตายออกมาเพื่อที่จะเก็บสแต็กลองดูค่าดูดเลือดของผมให้ดีๆนะครับโจมตีครั้งแรกครับผมอันนี้ติดคีย์ไม่นับแต่เมื่อกี้เราก็เทสไปแล้วมันดูดได้เท่าไหร่เนาะ1สแต็ก2สแต็กได้373 3สแต็กได้385 4สแต็กได้397 5สแต็ก410สังเกตว่ามันดูดแรงขึ้นทุกครั้งที่ผมเก็บสแต็กนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าค่าตัวนี้มีผลครับซึ่งตรงเนี้ยค่าตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปครับมันเป็นค่าแยกเห็นตรงนี้ไหมครับ Final Damage Bonus เพิ่มดาเมจสุดท้ายขณะโจมตีไม่สนว่าดาเมจเราเป็นประเภทไหนขณะที่ P Damage กับ M Damage ของเราครับมันจะเป็นสเตตัสอีกอย่างหนึ่งที่ไม่รวมกันโอเคทีนี้ครับมันก็จะเหลือส่วนของดาเมจคลิกเมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกเพื่อนๆไปว่าวิธีการคิดมันเป็นอีกแบบหนึ่งทีนี้ครับเดี๋ยวผมก็ต้องเปลี่ยนของสลับซะหน่อยถอดของออกใส่ไปชุดเดิมก่อนนะครับสับของเรียบร้อยทีนี้เนี่ยเปลี่ยนเป้าหมายมันตัวตายยากๆแล้วเดี๋ยวผมจะโจมตีให้เพื่อนๆดูอยากให้เพื่อนๆจำเลขเอาไว้นะครับติดคีดูดเลือดอยู่ที่158ไม่ติดคีอยู่ที่132ครับสำหรับการโจมตีติดคีเนี่ยค่า penetration จะไม่มีผลค่าที่เราจะเอามาคิดแทนค่า penetration ครับจะเป็นค่า key damage bonus ครับผมจะใส่เซอร์นี่เข้าไปครับผมแล้วก็มาดูดาเมจกันครับว่าดูดเลือดได้เท่าไหร่ไม่ติดคี132เหมือนเดิมแต่ติดคีผมดูดมา165แล้วนะครับมันแรงขึ้นนะสำหรับอาชีพที่โจมตีเป็นคลิครับไม่ว่าคุณจะใช้สกิลหรือโจมตีธรรมดาครับผมเราจะเปลี่ยนค่า penetration ในสูตรครับไปเป็นค่า critical damage แทนเวลาเราคิดค่าดูดเลือดนะโอเคครับทีนี้เดี๋ยวลองเข้าสู่กันดีกว่าครับว่าไอ้ดูดเลือด132ของผมเนี่ยมันมาจากไหนครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นการคำนวณให้เพื่อนๆดูบนจอเนาะตัวละครของผมครับมีค่า PX tag อยู่ที่ 4,000 หน่วยครับเอาตัวนี้เป็นตัวตั้งครับจากนั้นเอา PX tag ของผมครับไปคูณกับค่าเพนรวมของผมครับผมโดยที่มันจะมีค่าเท่ากับ 34% ด้านล่างกับพื้นฐานบวกรวมกันอีก 31.89% เอา2ตัวนี้บวกรวมกันแล้วก็มาคิดนะครับจากนั้นเนี่ยเอาไปคูณกับในส่วนของค่า P damage bonus ของผมที่มีอยู่ 54% เสร็จแล้วครับเอาไปบวกกับค่า damage bonus ของผมที่เป็นตัวเลขสายกายภาพผมตีกายภาพเนาะบวกกับอีก96ครับจากนั้นเนี่ยก็เอาไปคูณค่าดูดเลือดของผม 12.8% ซึ่งตรงนี้เอฟเฟกต์มันแสดงผลแค่ 10% ผมก็ต้องเอาค่าตัวนี้ครับไปหาร10ก่อนเสร็จแล้วก็เอามาคิดกับค่าที่ผมมีก่อนหน้านี้ครับเลขที่ผมคำนวณเนี่ยจะได้ออกมาเท่ากับ182พอดีอย่างที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เลยครับวิธีการคิดก็จะเป็นแบบนี้เลยต่อมาครับเรามาดูการใช้สกิลกันบ้างดีกว่าครับว่าวิธีการคิดค่าดูดเลือดตอนเราใช้สกิลเนี่ยเป็นยังไงครับอันนี้เป็นเหตุผลเลยที่ผมทำการปรับ Attack ผมให้มันเป็นเลขกลมๆนะครับมันจะได้คำนวณง่ายครับผมสกิลที่ผมจะทดลองใช้ครับจะเป็นสกิลอันนี้
Howling Lion ครับผมทำดาเมจเท่ากับ PX Attack คูณ 120% ครับซึ่งในกรณีที่ดูดเลือดโดยใช้สกิลเนี่ยวิธีการคิดก็จะต่างออกไปเล็กน้อยโดยที่ Attack ตัวต้นของเราครับเราจะต้องเอาไปคูณตัวคูณสกิลก่อนซึ่งในที่นี้ก็ผมสกิล Howling Lion ของผมเนี่ยมันมีตัวคูณสกิลอยู่ที่ 120% ผมก็ต้องเอา Attack 4,000 ของผมเมื่อสักครู่ครับมาคูณกับตรง 120% ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาไปคูณกับตัวค่าเพนค่าดาเมจโบนัสแล้วก็บวกกับค่า Final Damage โบนัสที่เป็นตัวเลขของผมแล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ค่าดูดเลือดออกมาเหมือนเดิมครับทีนี้ครับมาเทียบกับในเกมครับผมว่าผมดูดเลือดได้เท่าไหร่เนาะในเกมครับผมทำได้อยู่ที่158นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะเพิ่มเติมให้เพื่อนๆนะครับก็คือไอ้พวกสกิลที่เป็นสกิลกลุ่มเนี่ยครับถ้าเกิดว่ามันออกมาทีเดียวเงี้ยมันอาจจะดูเหมือนดูดเลือดครั้งเดียวครับแต่จริงๆแล้วตัวเลขมันซ้อนกันอยู่เราจะสามารถเห็นตัวนี้ได้ชัดเลยถ้าเกิดว่าเราใช้สกิลที่เป็นสกิลกลุ่มแล้วมีลักษณะการโจมตีเป็นเส้นตรงครับเดี๋ยวผมเทสให้ดูเห็นไหมครับว่ามันดูดเลือดขึ้นมาหลายครั้งเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับสูตรการคำนวณค่าดูดเลือดใน PVE เนี่ยผมจะสรุปให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนึงนะครับว่ามันจะมีอยู่3สูตรด้วยกันครับโดยที่สูตรที่เป็นดาเมจขาวเนี่ยจะเป็นอันบนสุดที่ผมขึ้นให้ดูตรงนี้จะใช้ค่าเพนเป็นตัวคิดนะครับขณะที่สูตรที่เป็นดาเมจคลิกครับผมจะเปลี่ยนจากค่า penetration มาเป็น critical damage แทนแล้วสูตรสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสูตรที่ใช้สกิลครับผมสกิลเนี่ยก็ต้องไปดูอีกครับว่าสกิลเนี่ยเป็นดาเมจคิหรือว่าดาเมจขาวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพื้นฐานในการคิดจะเหมือนกับ2สูตรบนแต่เราจะเปลี่ยนก้อนหน้าครับผมโดยที่ค่าแขกก้อนหน้าเนี่ยเราจะต้องเอามาคูณกับตัวคูณสกิลของเราก่อนถ้าเกิดว่าสกิลของเราครับมีการบวกดาเมจตามท้ายเข้าไปให้บวกเลขตัวนั้นเข้าไปด้วยนะครับต่อมาครับเดี๋ยวเรามาเทสในส่วนของค่าสะท้อนกันบ้างเลยดีกว่าครับสำหรับสูตรการสะท้อนใน PVE เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับดูดเลือดครับให้มองว่ามันเป็นด้านตรงข้ามกันก็ได้โดยที่แน่นอนครับว่าผมจะเริ่มต้นจากสูตรดาเมจขาวก่อนเพราะผมมองว่ามันทำความเข้าใจได้ง่ายสำหรับสูตรการสะท้อนครับวิธีการคิดดาเมจสะท้อนเนี่ยจะขึ้นอยู่กับค่า Attack ของผู้โจมตีครับอันนี้จะเป็น Attack ในหน้าสเตตัสเลยนะครับเอามาคูณกับค่า Defense ของตัวเราแล้วก็คูณกับค่า Damage Reduction ของตัวเราโดยที่ Defense กับ Reduction ตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่สายว่าเรารับ Damage ประเภทไหนมาครับเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปคูณกับค่า Final Reduction ที่เป็น Final แท้ของเราครับอันนี้เนี่ยส่วนมากแล้วก็จะหาได้จากพวกสกิลหรือชุดวานะครับจะเป็นอะไรที่เราคุ้นเคยกันครับผมจากนั้นเนี่ยเอามาบวกกับค่า Final Reduction ที่เป็นตัวเลขครับแล้วก็เอาไปคูณกับค่าสะท้อนในที่นี้ไม่จำเป็นที่จะต้องหา10นะครับเพราะเอฟเฟกต์สะท้อนใน PVP ใน PVE แสดงผล 100% เท่ากันครับโอเคครับเดี๋ยวมาเทสให้ดูกันเลยดีกว่าครับเท่าที่ผมจะเทสได้ในคลิปนี้นะว่าค่าแต่ละค่าครับผมมันมีผลต่อการสะท้อนจริงๆหรือเปล่าอย่างแรกเลยครับผมจะต้องใส่ของสะท้อนเข้าไปก่อนครับแน่นอนว่าผมไม่มีการ์ดนะครับก็ใช้เป็นเซตสะท้อน25แทนนะครับผมจากนั้นครับทดลองง่ายๆเลยครับผมคือ Attack ของผู้โจมตีครับAttack ของผู้โจมตีเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่าเขาใช้สกิลโจมตีหรือเปล่าคล้ายๆกับการดูดเลือดเมื่อกี้นี้ครับโดยที่ผมจะเอาเป้าหมายที่เป็นตัวที่ใช้สกิลได้แต่ตีไม่แรงเกินไปนะครับเพราะผมต้องถอดชุดเยอะเดี๋ยวจะนอนซะก่อนเนาะจะเอาเป็นตัวฟอร่าตรงนี้ก็แล้วกันนะครับโดยที่ผมจะเริ่มต้นให้มอนตีผมก่อนครับผมใช้สกิลอันแรกอยู่ที่182ครับสกิลอันแรงสุดของเขาอยู่ที่271ตีธรรมดาอยู่ที่127สังเกตว่าสะท้อนไม่เท่ากันเลยนะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ Attack ของผู้โจมตีนั่นเองครับตัวแปรแรกเป็นอันจบไปตัวแปรที่2ที่เราจะเทสกันครับผมก็จะทำการใส่ชุดเกราะเข้าไปครับผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตดาเมจที่เป็นดาเมจสกิลแรงที่สุดของเป้าหมายนะเพราะว่าตัวผมเนี่ยดีเฟนส์น้อยเพราะไม่ได้ใส่ของครับแล้วก็ค่าสะท้อนผมน้อยด้วยถ้าเกิดว่าเป็นดาเมจเบานะครับมันอาจจะไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะทำการใส่ชุดเข้าไปครับผมไลท์สตีลแท็กตอนเนี้ยสะท้อนเข้าไปที่280หน่วยเพิ่มขึ้นแล้วนะครับแต่ตรงนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนนะผมคิดว่าทุกคนก็คงจะรู้กันแหละครับว่าค่าดีเฟนส์ยังไงใส่แล้วก็สะท้อนแรงขึ้นครับทีนี้ลองขยับไปเทสอย่างอื่นกันบ้างครับต่อจากดีเฟนส์ก็เป็นค่า Final Reduction เดี๋ยวลองเป็นตัวเลขก่อนก็แล้วกันจะเป็นโล่นี่ครับใส่เพิ่ม Final Reduction นะแล้วก็ลองให้ฟอร่าใช้สกิลที่แรงที่สุดตีใส่ผมเหมือนเดิมครับ277ดาเมจเพิ่มขึ้นจากตอนตัวเปล่าตอนแรกเนาะต่อมาครับจะเป็นค่า reduction เปอร์เซ็นต์ครับอันนี้ผมจะได้มาจากในส่วนของ headgear นี้ครับผมให้ค่า 2% ครับลองใส่เข้าไปแล้วไปโดนตบเหมือนเดิม276ด้วยสกิลที่แรงที่สุดนะครับก็สามารถเพิ่มดาเมจสะท้อนได้เช่นเดียวกันครับทีนี้เนี่ยมันก็จะเหลือค่า Final Reduction แท้ครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยไม่มีชุดวานะครับกับอีกค่านึงครับที่เป็นของสูตร Damage Key เดี๋ยวผมพูดถึงทีหลังก็แล้วกันสำหรับ Final Reduction แท้เนี่ยนะครับตัวนี้เทสให้ดูไม่ได้แต่ผมเคยเทสไปแล้วครับในคลิปอันนี้ครับที่ผมทำการทดสอบสกิลสะท้อนของอาชีพ Crusader ครับสกิล Reflect Shield นั่นเองนะมันจะมีช่วงหนึ่งครับตอนท้ายคลิปที่ผมกดใช้สกิลเปิดโล่ของเขาครับที่จะทำการเพิ่มค่า Final Reduction ของตัวเองพร้อมทั้งทำให้ศัตรูโจมตีเข้ามาเนี่ยติดสโลว์ด้วยนะครับตอนท้ายคลิปกับผมตรงนี้ก็เป็นหลักฐานยืนยันได้ครับว่าดาเมจสะท้อนตรงเนี้ย
มันแรงขึ้นจริงๆนะครับอย่างที่คลิปที่ผมขึ้นให้เพื่อนๆดูบนจอตอนนี้เลยแล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่น Crusader สายสะท้อนนะครับวิธีการบิวสะท้อนของคุณถ้าเกิดว่าคุณจะไปทาง Reflect Shield เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับสิ่งที่ผมพูดในคลิปวันนี้เลยต่างกันโดยสิ้นเชิงครับผมเพราะว่าอันนั้นเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของการใช้สกิลถ้าเกิดว่าอยากจะดูทำความเข้าใจให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับผมแนะนำว่าให้ไปดูคลิปอันนั้นจะดีกว่าครับผมเพราะว่าของเนี่ยมันจะบิวไปคนละทางกันเลยแล้วผมส่วนตัวนะผมมองว่า Crusader นะครับสายโลเนี่ยควรจะบิวไปทางดาเมจมากกว่ามาเป็นสะท้อนล้วนแบบนี้ครับแล้วก็ค่าอีกค่านึงครับผมที่ผมไม่สามารถเทสดูในสนามซ้อมได้แต่ว่าผมไปลองใน PVP มาแล้วครับกับตัวของเพื่อนในตี้ของผมเองก็คือในส่วนของสายคลิครับผมสำหรับดาเมจขาวเนี่ยด้านตรงข้ามของค่าเพนมันคือค่าดีเฟนส์ใช่ไหมครับทำให้เราใส่ของดีเฟนส์เนี่ยสะท้อนได้แรงขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเราโดนดาเมจคลิครับผมด้านตรงข้ามของค่าคลิดาเมจมันไม่ใช่ดีเฟนส์นะครับเพราะว่าคลิดาเมจมันบายพาสทะลุดีเฟนส์ได้มันจะเป็นในส่วนของค่า critical damage resist ครับผมก็ได้ทำการทดลองโดยที่ผมเอาตัวผมเนี่ยไปให้ใส่ของสะท้อนครับผมแล้วก็ไปให้เพื่อนในตี้ผมยิงใส่ผมโดยที่ค่าดูดเลือดของเขาทำได้อยู่ที่ค่าหนึ่งครับจากนั้นเนี่ยผมมาทำการกินอาหารเพิ่มค่าดีเฟนส์เข้าไปปรากฏว่าเขายังดูดเลือดได้เท่าเดิมครับทั้งที่ตัวผมเนี่ยใส่ของสะท้อนอยู่แล้วผมก็ทำการกินอาหารที่เพิ่มค่าcritical damage resist เข้าไปครับก็ปรากฏว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยดูดเลือดเบาลงทันทีเลยนะครับตรงนี้ครับมันก็จะเป็นคำตอบสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่เล่นสายสะท้อนเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปลง PVP เนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเจอพวกอาชีพสายขี้ไม่ว่าจะเป็นตีธรรมดาหรือว่าสกิลเนี่ยเราสะท้อนไม่ค่อยออกเท่าไหร่เหตุผลมันก็เป็นเพราะอย่างนี้นี่เองครับเพราะว่าดีเฟนส์ที่คุณบิวขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีผลต่อดาเมจขี้เลยแล้วก็แทบจะไม่มีตัวละครไหนในเกมเลยครับณแพทปัจจุบันตอนนี้ที่ผมทำคลิปเนี่ยที่บิวตัวเองเป็นสายขี้ดาเมจรีซิตนะครับโอเคครับทีนี้สำหรับสูตรสะท้อนครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้เพื่อนๆดูบนจอครับมันก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 อย่างคล้ายๆกับสูตรดูดเลือดอะไรครับแต่ว่ามันเป็นด้านตรงข้ามกันโดยที่สูตรอันแรกสุดครับก็จะเป็นส่วนของดาเมจขาวรองลงมาก็จะเป็นดาเมจขี้ครับตรงนี้ก็จะเปลี่ยนในส่วนของค่าดีเฟนส์เป็นคีย์ดาเมจรีดักชันแทนขณะที่การใช้สกิลก็จะคล้ายๆกันกับดูดเลือดเลยครับก็คือเราจะต้องคิดในส่วนของผู้โจมตีครับว่าเอาไอ้แท็กต้นของตัวเขาครับมาคิดกับตัวคูลสกิลของเขาก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเอาตัวนั้นครับมาเป็นตัวเบสในการสะท้อนสูตรสะท้อนตรงนี้แอบบอกอะไรได้หลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะใน PVP ครับผมว่าคุณไปดันค่ายอย่างอื่นที่ไม่ใช่ค่ายแท็กนะครับไปดันตัวคูณอื่นเนี่ยมันจะไม่ทำให้คุณโดนสะท้อนแรงครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณดันแท็กฟูลไปเลยเนี่ยมันจะทำให้ตัวคุณสะท้อนแรงขึ้นนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตรงนี้เนี่ยผมขอเก็บเอาไว้พูดในคลิปหน้าก็แล้วกันครับแล้วทั้งหมดวันนี้ก็ผมจะเป็นเนื้อหาของคลิปในวันนี้นะครับโดยที่แน่นอนครับว่าคลิปหน้าจะเป็นในส่วนของตอน PVP ซึ่งเอาสูตรทั้งหมดที่ผมพูดในวันนี้ครับไปต่อยอดแล้วก็แยกย่อยออกไปอีกถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็รบกวนกดไลค์กดติดตามช่องของผมเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะแล้วก็คลิปวันนี้ครับด้วยความที่เนื้อหาเป็นการคำนวณมันอาจจะทำให้ผมพูดเร็วกว่าปกติไปนิดนึงยังไงผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ